ฮัลโหล
อะไรมันอย่างงี้นะจะไม่เสียบุคลิกตัวเองใส่ใครมันก็ไล่มาแล้วมันจะไม่เด็กแล้วเราเป็นต้นหูคือการเรื่องของมึงของมึงเซฟเอง แล้วนะได้ไหมเสร็จได้